วันนี้ก็ได้มาถึงครึ่งทางของทริปเยอรมนีแล้วครับซึ่งผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองเดสเดนที่มีชื่อเสียงในด้านประวัติศาสตร์ยาวนานมรดกวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมบาโรกแล้วก็มาปิดท้ายด้วยบรรยากาศของแบรนเดนเบิร์กเกตในยามค่ำคืนครับไปกันเลยครับวันนี้ผมก็เดินทางจากเบอร์ลินไปเดสเดนด้วยรถไฟยูโรซิตี้ครับใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมงครับพอมาถึงสถานีเดรสเดนแล้วก็สามารถเดินเข้าไปที่ย่านเมืองเก่าได้เลยครับที่เดินอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินพราเกอร์ครับก็จะมีทั้งร้านค้าห้างสรรพสินค้าโรงหนังแล้วก็มีอพาร์ตเมนต์อยู่ตลอดทั้ง2ฝั่งเลยครับระหว่างทางที่จะเดินไปที่โบสถ์Dresden Frauenkirche นะครับก็จะผ่าน Holy Cross Church อันนี้ก่อนครับกำลังเดินต่อไปที่จัตุรัสนิวมาร์คครับจัตุรัสนิวมาร์คเป็นจัตุรัสที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมในใจกลางเมืองเดสเดนครับอาคารประวัติศาสตร์ถูกทำลายเกือบทั้งหมดในระหว่างการทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แต่ก็ได้ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่ครับซึ่งก็รวมถึงโบสถ์พระแม่เดสเดนหรือเดสเดนฟาวเอนเคเชอร์ที่เห็นอยู่นี้ด้วยนะครับที่ถูกระเบิดทำลายไปแล้วเช่นกันแล้วก็สร้างกลับขึ้นมาใหม่ครับ อาคารที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ครับเป็น Resident Transport Museum ครับเดินเข้าไปในถนนนี้ก็จะไปทะลุแม่น้ำเอลเบอร์ครับแล้วก็จะมีบันไดที่ขึ้นไปที่บลูเทอร์เรสครับเดินลอดอุโมงค์นี้ไปแล้วก็ข้ามถนนก็จะมีท่าเรือที่สามารถไปซื้อตั๋วเรือที่จะล่องแม่น้ำได้ครับ ที่เห็นอยู่ข้างบนนี้ก็คือ Blue Terrace ครับก็เดี๋ยวจะเดินย้อนกลับไปแล้วก็ขึ้นบันไดขึ้นไปข้างบนครับ
ขึ้นมาถึงบูสเทอร์เลสแล้วครับก็คือเป็นถนนคนเดินริมแม่น้ำของเมืองเดสเดนครับซึ่งจะทอดยาวขนานกับแม่น้ำเอลเบครับซึ่งนับได้ว่าเป็นถนนคนเดินริมน้ำที่มีความสวยงามที่สุดในแคว้นเซ็กซันครับและครั้งหนึ่งก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองด้วยครับบริเวณด้านบนของบูสเทเลสก็จะมีคาเฟ่ที่สามารถแบบมานั่งจิบกาแฟชมวิวของแม่น้ำเอลเบไปด้วยนะครับที่เห็นอยู่ด้านล่างก็คือเป็นท่าเรือที่ไปล่องแม่น้ำอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ครับระหว่างเดินไปที่ชาร์ลอตส์พาสหรือว่าแคสเซิลสแควร์ก็จะมีสวนแล้วก็มีน้ำพุอยู่ตรงกลางด้วยครับพ้นจากต้นไม้นี้ก็จะสุดทางของบูเทเรสแล้วครับแล้วก็จะมีบันไดที่ลงไปชาร์ลอตส์พลาสหรือว่าแคสเซิลสแควร์ครับซึ่งก็สามารถยืนถ่ายมุมสูงอยู่ที่จุดนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับอาคารนี้ก็คืออัศนวิหารเดสเดนครับหรืออัศนวิหาร Holy Trinity เดสเดนซึ่งเดิมเป็นโบสถ์คาทอลิกแห่งราชสำนักแซกซอนีซึ่งตั้งแต่ปี 1980 ก็เป็นอัศนวิหารคาทอลิกแห่งเดสเดนครับในบริเวณชาร์ลอตส์พลาสก็จะรอบล้อมด้วยอาคารต่างๆแล้วก็มีสะพานออกัสตัสเหนือแม่น้ำเอลเบนะครับจัตุรัสแห่งนี้ก็สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 ครับแล้วก็ถูกทำลายในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในบริเวณชาร์ลอตส์พาสใกล้ๆกับอาสนวิหารเดสเดนก็จะมีแผ่นหินที่มีเครื่องหมายตัว N ซึ่งก็คือนโปเลียนสโตนหรือหินนโปเลียนครับ
ซึ่งบ่งบอกถึงจุดที่นโปเลียนโบนาปาร์ตและกองทหารออกเดินทางสู่ยุทธการที่เดสเดนเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม คศ 1813 แล้วก็ได้รับชัยชนะครับทางด้านซ้ายของจัตุรัสชาร์ลอสพาสก็คือ First Ten Suks ครับเป็นภาพบนกระเบื้องเคลือบที่วาดขึ้นในปี 1876 บนกำแพงเมืองเป็นภาพพระบรมวงศานุวงศ์ 35 พระองค์พร้อมเหล่าข้าราชบริพารในขบวนพาเหรดครับโดยประกอบเป็นแผ่นกระเบื้อง 24,000 ชิ้นบนกำแพงยาว 100 เมตรครับเขาพาเดินดูจนครบตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ 100 เมตรจริงๆแล้วตอนนี้ตั้งใจจะเดินไปที่เซมเพอร์โอเพอร์ครับหรือโรงละครโอเปร่าแต่เดินหลงมาทางนี้ครับก็เดี๋ยวจะเดินอ้อมกลับไปครับที่เห็นทางขวานี้ก็คือ Dresden Castle ครับเห็นเซมเพอร์โอเพอร์อยู่ไกลๆแล้วครับสำหรับเซมเพอร์โอเพอร์ก็เป็นโรงละครโอเปร่าของเมืองครับแล้วก็ใช้เป็นสถานที่จัดแสดงคอนเสิร์ตด้วยก็สร้างขึ้นในปี 1841 ครับแล้วก็พอในปี 1869 ก็ได้ถูกเพลิงไหม้ครั้งใหญ่นะครับแล้วก็มีการบูรณะกลับขึ้นมาใหม่ครับทางด้านซ้ายของเซมเพอร์โอเพอร์ก็จะเป็นปราสาทสวิงเกอร์ครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมด้านในครับ พอเดินเข้ามาถึงด้านในก็ผิดหวังนิดนึงครับเพราะข้างในมีการก่อสร้างปรับปรุงอยู่ครับแต่ก็ยังสามารถเดินชมในตัวอาคารได้อยู่ครับจะเห็นว่าน้ำพุก็กำลังซ่อมแซมอยู่ครับ
ว่าถ้าซ่อมเสร็จแล้วน่าจะอลังการสวยงามมากเลยนะครับระหว่างทางเดินกลับไปสถานีรถไฟก็เจอกับ M Quartier ของ Dresden ครับไฟสัญญาณเดินข้ามถนนของ Dresden ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเมืองที่เคยอยู่ในเยอรมนีตะวันออกครับตอนนี้ก็นั่งรถไฟกลับเบอร์ลินแล้วครับพอค่ำๆก็นั่งยูบานไปที่แบนเดนเบิร์กเกตอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อไปเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนครับสวยแล้วก็โรแมนติกมากครับสำหรับแบนเดนเบิร์กเกตยามค่ำคืนครับตอนค่ำๆก็ยังมาได้ครับในรถไฟใต้ดินคนอาจจะน้อยหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับเปี่ยวครับจบการเที่ยวสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวต่อที่ไลป์ซิกครับยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อๆไปแล้วก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ